วันนี้มารีวิวไอเดียเสื้อทีมครอบครัวตัวนี้จะเป็นงานสั่งทำเสื้อทีสีค้อมสีชมพูลูกค้าสนใจสั่งเสื้อสกรีนค่ะเป็นทีมเที่ยวทะเลแบบครอบครัวอันนี้คือบิววางคร่าวๆให้ลูกค้าบิวแค่ไกด์ให้ลูกค้ามองภาพออกว่าถ้าเป็นประมาณเนี้ยโอเคใช่ไหมซึ่งลูกค้าโอเควิรายละเอียดแล้วก็จองคิวแล้วเรียบร้อยกราฟิกจากบีฟเมื่อสักครู่กราฟิกก็เลยมีการวางแบบให้ตรวจสอบนี่หลังจากที่จองคิววางแบบแล้วเรียบร้อยที่ร้าน Going to เรามีบริการแน่นอนค่ะเป็นบริการออกแบบเพิ่มเติมให้ฟรีด้วยไม่มีค่าออกแบบนะคะนี่เสื้อทีมเสื้อเที่ยวที่ตอบโจทย์สภาพอากาศร้อนบิวแนะนำตัวทีซีคอมนะคะอันนี้แนะนำเลยจริงๆจากใจขาวเทาฟ้าเหลืองและชมพูมีบริการ5สี10ไซส์ลูกค้าสามารถคลาสไซส์เสื้อได้และก็สามารถคลาสสีเสื้อได้ตัวเทคนิคสกรีนจะใช้แบบ DFP สีสวยสดสีไม่ดรอปสีไม่เพี้ยนแน่นอนแต่นี้บิวย้ำเลยว่าทางร้าน Going to เราเอาเกียรติให้ฟรีเพื่อที่ลูกค้าจะได้มีเสื้อทีมสวยๆใส่ไปเที่ยวกันอย่ารอช้านะคะหน้าร้านอยู่ที่โชคชัย4ซอย83แวะเข้ามาจับดูเนื้อผ้าได้เลยหรือ0959382083นะจ๊ะ